ก็จะมาแนะนำอินโทรเพลงสาหัสสารพรสวัสดิ์นะครับง่ายๆครับเล่นในคีย์ D minor แต่ว่าจะเล่นคอร์ดในก็บล็อกตัวนี้แต่ว่าจะเริ่มจากซ้าย4นะครับช่อง12นะนี่มันไล่ลงมาแบบถ้าไล่แบบช้าๆก่อนนะทีนี้เราเล่นเร็วเหมือนกับดีดเร็วดีขึ้นลงนะครับนะขึ้นลงขึ้นลูกแรกนะครับลองเล่นแล้วก็กำคอร์ดดีกำคอร์ดดีคอร์ดดีจะกำแบบนี้นิ้วนางอันนี้ก้อยกันกดช่องที่12ครับนี่ซ้าย4กับซ้าย5แล้วก็นิ้ว4ก็ทาบเลยทาบช่อง10นะเร็วๆนะครับตีลงอย่างเดียวนะเราไปฝึกดูนะครับลูกที่สองก็เห็นไหมแต่ใช้นิ้วชี้ถับเล่นซ้ายหนึ่งกับซ้ายสองดีดซ้ายหนึ่งขึ้นเดี๋ยวกดซ้ายสองดีดลงแล้วก็ดีดซ้ายหนึ่งเดี๋ยวกดปล่อยซ้ายสองปล่อยนะต่อไปด้วยจัดตรงนี้สายสองช่องสิบนิ้วนางสายสามช่องสิบสองแล้วก็ดีใจสองก้อย13สาย2ช่อง13พอดีพอเดียวนะแล้วต่อไปนะจะท้ายก็ชี้ไล่มาช่องที่9นี่สาย4สาย4นะตรงนี้มันลูกสุดท้ายนะครับช่องตัวนี้ช่องน่าจะ12 14 15 16 17ช่อง17นิ้วนางนี่สาย3จะช้านะดีเวลาดีดีแค่2สายก็พอ
ซ้ายหรือเอาแค่ซ้าย4กับซ้ายซ้ายอะไรนะซ้าย3แล้วก็ซ้ายซ้าย2 3ซ้ายแต่ว่าให้เรากำคอร์ดดีอยู่ย้ำเร็วๆนะครับเห็นไหมครับมันจะประมาณนี้คอร์ดก็ตอนขึ้นเพลงกับตอนจบเพลงก็อินโทรเดียวกันนะครับเนาะคอร์ดก็ประมาณนี้พอดีเนาะไปได้พรยังคิดถึงคนนครสวรรค์สุดกลางที่หวังมานานลมกระแสทานประสานใจคงพี่คนอีสานทิ้งทางไกลไปเจอจอมใจสาวปากน้ำโพเมืองต้องมันฝันไม่ไหวเอ้ยว่าใจรักนางหนักลงใครฝันของการนาำผู้ชีวันไม่มั่นกันปลายปีหากมันไปตามนี้พี่คงได้เป็นเพื่อนกันสี่ปีรักเคยคิดถึงมากมากเคยคิดถึงน้อยสำอ้อยแต่แค่อยู่ใกล้กันสักที่คิดถึงแฟนเอาเงินสิแวะวันไหนลองไปฝึกดูครับบางทีผมเองก็ยังแบบว่ายังเล่นแบบยังมีสลุดนะครับเพราะว่าไม่ได้ฝึกนะครับเนาะแต่ว่าวันนี้ก็เอาเทคนิคนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับเผื่อเป็นแนวทางท่านแบบเพื่อนๆนะครับที่ชอบเล่นกีตาร์มีกีตาร์ตัวเดียวนะครับเวลาดีดเนี่ยถึงที่ตีคอร์ดเนี่ยก็จะตีประมาณนี้ถึงที่รักโชที่ท่าตะโกตอนงานสงกรานต์เหมือนกับคิดถึงที่รักมาน้อมที่เคยคุ้มโชท่าตะโกตอนงานสงกรานต์เหมือนกับติดลงแล้วก็ยกขึ้นคิดถึงที่รักต้องการชมกันเห็นไหมครับลองดูนะครับเพื่อน